วิธีการเทรดยังไงให้มีโอกาสชนะมากกว่าแพ้ใช้คำนี้แล้วกันผมจะไม่บอกว่าเทรดยังไงให้ชนะ 100%เพราะในโลกของความเป็นจริงมันเป็นไปได้ยากแต่วิธีการเทรดที่ทำให้โอกาสแพ้น้อยหรือโอกาสชนะมากเนี่ยมีอยู่จริงเดี๋ยวในคลิปนี้ผมจะค่อยๆสอนคุณตั้งแต่เริ่มต้นไปจนถึงจุดที่เป็นเคล็ดลับจุดที่เป็นทริคหลังจากที่คุณเรียนในคลิปนี้จบหลังจากที่คุณดูคลิปนี้จบแบบตั้งใจแบบไม่กดข้ามผมบอกเลยครับว่าโอกาสแพ้ของคุณเนี่ยจะมีน้อยมากๆเพราะในคลิปนี้ที่ผมสอนผมเอามาจากสถิติในการเทรดของผมเองผมรู้สึกว่าหลังจากที่ผมเทรดด้วยรูปแบบด้วยระบบอะไรแบบเนี้ยที่ผมกำลังจะสอนในคลิปนี้ผมรู้สึกว่าโอกาสแพ้มันมีน้อยมากถามว่ามันมีไหมมันมีแต่มันมีน้อยมากเดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนคุณครับ ในคลิปนี้เนี่ยอาจจะไม่เห็นหน้าผมนะครับพอดีว่าผมเนี่ยไม่ได้อยู่ในห้องอัดนะครับไม่สามารถที่จะอัดคลิปไปได้แต่ว่าสามารถที่จะอัดเสียงสอนได้เหมือนเดิมนะครับดังนั้นในอาทิตย์นี้เนี่ยอาจจะไม่เห็นหน้าผมก็ลองดูนะครับว่าจะเบื่อหรือเปล่าหรือว่ายังไงสามารถคอมเมนต์ได้แต่ผมว่าบางทีการไม่เห็นหน้าก็อาจจะดีก็ได้นะครับนี่ล้อเล่นนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับคุณเคยเจอปัญหาแบบผมไหมครับว่า เวลาเราจะกดขึ้นตรงบริเวณแนวรับแล้วกราฟมันทะลุลงมาเนี่ยครับตีแนวรับสวยเป็นลายอย่างนี้เลยเป็นเส้นสวยมากครับเป็น channel ขึ้นไปเนี่ยครับแนวรับสวยมากตีจากจุดต่ำสุดไปหาจุดต่ำสุดไปหาจุดต่ำสุดแล้วเรากำลังจะกดซื้อหรือว่ากดขึ้นตรงบริเวณนี้แล้วกราฟทะลุลงเหมือนในรูปนี้คุณเคยเป็นไหมครับถ้าคุณเคยเจอลักษณะแบบนี้คุณยิ่งต้องดูคลิปนี้แต่ถ้าคุณไม่เจอก็โชคดีไปแต่ผมแนะนำว่าคุณดูคลิปนี้เอาไว้ครับถ้าคุณเป็นมือใหม่ตอนนี้คุณอาจจะยังไม่เจอแต่อนาคตคุณเจอแบบนี้แน่ถ้าเกิดคุณเป็นนะดูคลิปนี้แบบตั้งใจนะครับคำถามคือแล้วไหนที่เราบอกว่ากราฟชนแนวรับแล้วจะขึ้นกราฟชนแนวต้านแล้วจะลงคุณอาจจะได้ยินไม่ผมก็ใครก็ตามที่สอนในเรื่องของแนวรับแนวต้านสอนเทรดกราฟเปล่าเขาจะต้องพูดอย่างนี้ครับกราฟชนแนวรับแล้วจะขึ้นกราฟชนแนวต้านแล้วจะลงคำถามคือถ้าเป็นแบบนี้จริงๆแล้วทำไมถึงเกิดรูปแบบนี้ได้รูปแบบนี้หมายถึงเราก็กดขึ้นตรงบริเวณแนวรับนะแต่กราฟมันนั้นเด้งลงเฉยเลยดังนั้นคลิปนี้จะแก้ไขปัญหาตรงนี้ให้กับคุณครับมันจะทำให้คุณแพ้น้อยลงชนะบ่อยขึ้นครับคราวนี้ผมจะให้คุณดูสิ่งที่เราคิดสิ่งที่เราเคยเรียนมาหรือว่าคอนเซปต์ของมันเนี่ยเราก็จะบอกว่ากราฟเวลาชนแนวรับมันจะเด้งขึ้นนะกราฟชนแนวรับจะเด้งขึ้นกราฟชนแนวต้านแล้วจะเด้งลงอันนี้คือคอนเซปต์หรือสิ่งที่เราได้เรียนมาแต่ในความเป็นจริงเนี่ยกราฟชนแนวรับแล้วจะเด้งขึ้นอันนี้ถูกต้องครับแต่นะครับแต่ในบางครั้งกราฟชนแนวรับอาจจะเด้งลงก็ได้ดังนั้นในคลิปนี้สิ่งที่เราจะเรียนก็คือว่าเราจะเรียนดูว่าเมื่อกราฟลงมาชนแนวรับแล้วมันจะเด้งขึ้นหรือมันจะเด้งลงหรือเมื่อกราฟชนแนวต้านแล้วมันจะทะลุหรือเปล่าหรือว่ามันจะกลับลงมาตามเทรนด์ในคลิปนี้ผมจะสอนคุณในเรื่องนี้ครับอย่างที่บอกนะครับในปีที่ผ่านมาผมพยายามที่จะยัด mindset บางสิ่งบางอย่างให้กับคุณแบบที่คุณอาจจะไม่รู้ตัวนะครับสิ่งที่ผมกำลังจะบอกก็คือว่าการเทรดเนี่ยมันคือการเล่นกับโอกาสครับหมายถึงว่าโอกาสที่กราฟจะเป็นแบบนี้โอกาสที่กราฟจะเป็นแบบนี้ดังนั้นไม่มีอะไรแน่นอนสิ่งที่ผมสอนในคลิปนี้เวลาคุณเอาไปใช้งานมันอาจจะไม่100%แต่ผมบอกเลยครับว่าสิ่งที่ผมกำลังจะสอนในคลิปนี้มันจะทำให้คุณมีโอกาสแพ้น้อยลงครับดูคลิปนี้ให้จบคลิปนี้ผมจะสอนไม่ถึงครึ่งชั่วโมงแค่ไม่กี่10 นาทีคุณดูคลิปนี้ให้จบหลังจากนั้นคุณไปเทรดโอกาสแพ้คุณจะน้อยลงพอโอกาสแพ้น้อยลงผมบอกเลยครับว่าเงินทุนไม่ว่าจะมากหรือจะน้อยมันก็จะมีโอกาสขาดทุนน้อยลงนั่นเองตั้งใจเรียนรู้ตั้งใจดูแล้วก็มีคำถามอะไรสามารถคอมเมนต์ถามได้เราไปลุยกันต่อครับคราวนี้ผมจะมาสรุปให้คุณฟังว่ากราฟเนี่ยจะชนแนวรับแล้วขึ้นหรือว่ากราฟจะชนแนวต้านแล้วลงมันจะเป็นจริงก็ต่อเมื่อมีเงื่อนไขแล้วนะครับเงื่อนไขแรกเป็นเงื่อนไขของการที่กราฟชนแนวรับแล้วจะขึ้นมันจะเป็นจริงก็ต่อเมื่อมี3อย่างนี้ครับอย่างแรกก็คือกราฟเป็นเทรนขึ้น
อย่างที่2ก็คือกราฟมีปริมาณการขายหรือว่ามีวอลลุ่มอันที่3กราฟมีโมเมนตัมขาขึ้นครับเดี๋ยวในข้อที่1เนี่ยคุณน่าจะรู้อยู่แล้วว่ากราฟเป็นเทรนด์ขึ้นเป็นยังไงแต่ในเรื่องของปริมาณการซื้อขายกับโมเมนตัมเดี๋ยวผมจะสอนอย่างละเอียดในคลิปนี้ครับอันนี้คือเป็นเงื่อนไขของการที่บอกว่ากราฟชนแนวรับแล้วจะขึ้นเรามาดูกันครับอย่างแรกเทรนขาขึ้นอย่างที่ผมบอกคุณน่าจะรู้อยู่แล้วว่ากราฟที่เป็นเทรนขาขึ้นเป็นยังไงถ้าเกิดคุณไม่รู้ว่ากราฟเป็นเทรนขาขึ้นเป็นยังไงผมคิดว่าคุณยังไม่เหมาะกับคลิปนี้ผมแนะนำให้คุณเข้าไปในช่อง Number 9 Option กดเข้าไปใน Playlist นะครับแล้วหาคำว่าสอนมือใหม่ที่ไม่รู้อะไรเลยคุณสามารถไปดูในคลิปนั้นได้ใน Playlist นั้นได้แล้วค่อยกลับมาดูคลิปนี้ข้อแรกกราฟเป็นเทรนขึ้นข้อที่2กราฟมีปริมาณการซื้อขายหรือมีวอลลุ่มครับคำว่าวอลลุ่มหมายถึงว่ากราฟเนี่ยคือเราดูภาพรวมของกราฟสมมุติเราเห็นตัวนี้คือหน้าจอเทรดของเราดูภาพรวมครับถ้าเกิดแท่งเทียนมีแท่งเทียนยาวๆอย่างนี้ยาวบ้างสั้นบ้างยาวบ้างสั้นบ้างแบบนี้ลักษณะแบบนี้เราจะเรียกว่ากราฟเนี่ยมีวอลลุ่มยิ่งแท่งเทียนยาวๆอย่างเงี้ยครับแปลว่ากราฟมีวอลลุ่มสูงมากแต่ถ้าเกิดแท่งเทียนมันสั้นๆอย่างเงี้ยสั้นๆอย่างเงี้ยแปลว่ากราฟไม่ค่อยมีวอลลุ่มดังนั้นถ้าผมบอกว่ากราฟจะขึ้นก็ต่อเมื่อกราฟมีวอลลุ่มหมายถึงว่าเนี่ยครับมีแรงขึ้นอย่างนี้มีวอลลุ่มอย่างเงี้ยอันเนี้ยแบบเนี้ยลักษณะแบบเนี้ยคือเรามองได้ว่าโอเคกราฟมีวอลลุ่มนะภาพรวมถือว่ากราฟมีวอลลุ่มเพราะอะไรเพราะว่ามันมีทั้งแท่งเทียนยาวแท่งเทียนสั้นแท่งเทียนยาวแท่งเทียนสั้นสิ่งที่มองก็คือภาพรวมของกราฟครับโอเคนะครับนี่คือในเรื่องของวอลลุ่มข้อที่3โมเมนตัมขาขึ้นโมเมนตัมขาขึ้นคืออะไรเมื่อกี้ผมบอกว่ามีวอลลุ่มคือแท่งเทียนยาวใช่ไหมครับคราวนี้วอลลุ่มหรือโมเมนตัมขาขึ้นจำไว้นะครับว่าโมเมนตัมแตกต่างจากปริมาณหรือแตกต่างจากวอลลุ่มภาษาไทยแปลว่าปริมาณเนาะแตกต่างจากวอลลุ่มคือวอลลุ่มจะเป็นแค่ความยาวของแท่งเทียนแต่โมเมนตัมจะมีทิศทางด้วยครับหมายถึงว่าการที่แท่งเทียนสีเขียวขึ้นไปยาวแบบนี้เราสามารถบอกได้ว่ากราฟมีวอลลุ่มถูกไหมครับแล้วกราฟมีโมเมนตัมขาขึ้นที่มากด้วยเพราะอะไรเพราะว่ามันมีแรงขาขึ้นเยอะครับเห็นไหมครับว่ากราฟมีแรงขาขึ้นเยอะมากมีแรงขาขึ้นเยอะมีแรงขาลงเยอะอันนี้กราฟมีแรงขาขึ้นเยอะมีแรงขาลงเยอะแบบนี้ครับลักษณะแบบนี้เราเรียกว่าโมเมนตัมขาขึ้นแต่สิ่งที่ผมอยากจะให้สังเกตโมเมนตัมขาขึ้นก็คือกราฟมันมาชนแนวรับปุ๊บเนี่ยมันจะมีความแรงของขาขึ้นที่เยอะลักษณะแบบนี้เราสามารถพูดได้ว่าโอเคกราฟมีโมเมนตัมขาขึ้นเยอะดังนั้นถ้าเราเจอลักษณะแบบนี้กราฟชนแนวรับปุ๊บเด้งขึ้นมีโมเมนตัมขาขึ้นแรงแบบนี้เราสามารถที่จะบอกได้ว่าโอเคกราฟมีโอกาสที่จะขึ้นนะเราหาจังหวะกดขึ้นได้แต่มาฝั่งขวาครับถ้ากราฟมันขึ้นไปอย่างนี้แล้วกราฟมันลงมาชนแนวรับถึงแม้ว่ากราฟจะเป็นเทรนด์ขึ้นถึงแม้ว่ากราฟจะมีวอลลุ่มมากก็ตามแต่กราฟมันลงมาชนแนวรับปุ๊บมันมีวอลลุ่มสีแดงวอลลุ่มสีแดงคือวอลลุ่มของการขายใช่ไหมครับดังนั้นหมายความว่ากราฟมีวอลลุ่มของการขายเยอะดังนั้นเมื่อกราฟมันลงมาชนแนวรับมันอาจจะไม่ขึ้นก็ได้มันอาจจะทะลุแนวรับก็ได้เนื่องจากโมเมนตัมขาลงหรือแท่งเทียนสีแดงยาวๆอย่างเงี้ยมันมีเยอะโอเคนะครับเดี๋ยวผมจะพาคุณไปดูของจริงในการเทรดจริงๆว่ามันเป็นยังไงเดี๋ยวตอนนี้คุณดูรูปแบบนี้ก่อน3ข้อนี้คือเงื่อนไขของการที่บอกว่ากราฟกำลังจะขึ้นต่อไปเรามาดูว่าเงื่อนไขของการกดลงล่ะกราฟชนแนวรับแล้วจะลงมันจะเป็นจริงก็ต่อเมื่อสลับกันเลยครับ1กราฟเป็นเทรนลง2มีปริมาณการซื้อขายและข้อ3มีโมเมนตัมขาลงสลับจากเมื่อกี้ครับเมื่อกี้กราฟแท่งเทียนมีสีเขียวแรงๆแต่ถ้าเกิดเราจะกดลงมันจะเป็นจริงก็ต่อเมื่อมีปริมาณการซื้อขายเหมือนเมื่อกี้เลยครับแล้วก็มีโมเมนตัมเราเปลี่ยนจากแท่งเทียนสีเขียวที่เราเห็นเมื่อกี้เป็นแท่งเทียนสีแดงถ้าแท่งเทียนสีแดงลงมายาวแปลว่ามีวอลลุ่มเยอะโอเคนะครับคราวนี้ขอไปสรุปความแม่นของแนวรับแนวต้านนะครับมันขึ้นอยู่กับเทรนด์วอลลุ่มและโมเมนตัมขึ้นอยู่กับ3อย่างนี้อย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้ครับว่าโมเมนตัมคือวอลลุ่มที่มีทิศทางครับดังนั้นโมเมนตัมขาลงแปลว่ากราฟแท่งเทียนสีแดงยาวแปลว่าสิ่งที่เรากำลังจะเทรดถ้าเราจะกดลงนะต้องมีแท่งเทียนสีแดงยาวโมเมนตัมขาขึ้นแปลว่าแท่งเทียนสีเขียวยาวดังนั้นตรงจุดนี้เราสามารถใช้ความยาวของแท่งเทียนและสีประกอบในการดูได้โอเคนะครับอันนี้คือหลักการสำคัญในการดูแล้วก็มีอีกหนึ่งอย่างที่สำคัญมากๆก็คือสัญญาณการกลับตัวอย่างที่ผมบอกครับถึงแม้ว่ากราฟมันไปตรงบริเวณแนวรับแนวต้าน
ถามว่าเราดูแค่แนวรับแนวต้านอย่างเดียวได้ไหมดูได้ครับเมื่อก่อนผมเทรดผมก็ดูแต่แนวรับแนวต้านเทคนิคที่ผมเทรดเมื่อก่อนชื่อว่า TSR คุณสามารถไปย้อนดูในช่อง YouTube ได้ TSR ที่ผมใช้มีความแม่นยำสูงมากครับนอกจากมันจะมีความแม่นยำสูงแล้วเนี่ยมันก็ยังมีความเสี่ยงที่สูงด้วยเพราะว่าผมไม่ได้ดูสัญญาณการกลับตัวแต่ตอนนี้เนี่ยผมได้เรียนรู้หลังจากที่อยู่ในตลาดมานานเนาะเราก็จะเกิดการเรียนรู้เกิดประสบการณ์ผมก็เลยรู้สึกว่าTSR การกลับตัวเนี่ยกราฟชนแนวรับกราฟขึ้นอันเนี้ยแม่นแต่ถ้ากราฟชนแนวรับแล้วกราฟมีสัญญาณการกลับตัวว่ากราฟจะกลับตัวขึ้นอันนี้ยิ่งแม่นกว่าผมก็เลยเอาสิ่งที่แม่นมากกว่าเดิมมาสอนคุณในช่องนี้ครับการเทรดคือการเหมือนการขึ้นบันไดครับเราจะค่อยๆก้าวขึ้นไปค่อยๆก้าวขึ้นไปก้าวเร็วเกินไปหรือวิ่งขึ้นก็มีโอกาสที่จะตกดังนั้น Number 9 Option ทั้งผมทั้งโค้ชนัทก็จะเป็นเหมือนคนที่พาคุณขึ้นบันไดอาจจะค่อยๆพาเดินขึ้นไปแบบช้าๆแต่ผมบอกเลยครับว่าพาเดินขึ้นไปแน่นอนการเดินขึ้นไปแบบช้าๆมันจะทำให้สกิลของเราเนี่ยเริ่มเก่งขึ้นเรื่อยๆเริ่มเก่งขึ้นเรื่อยๆสิ่งที่ผมสอนอาจจะไม่ได้ทำให้คุณรวยขึ้นแบบคุณดูคลิปผมจบปุ๊บคุณไปเทรดคุณรวยขึ้นทันทีมันอาจจะไม่ขนาดนั้นแต่ผมบอกเลยครับว่าคุณเข้ามาเรียนรู้กับ Number 9 Option มาดู YouTube ในช่องผมดูคลิปโค้ชนัทดูคลิปผมมันจะทำให้การเทรดของคุณค่อยๆดีขึ้นแบบช้าๆครับจนสุดท้ายแล้วเนี่ยคุณจะสามารถที่จะเทรดได้เอาละครับเรามาดูสัญญาณของการกลับตัวกันถ้าเกิดกราฟเนี่ยลงไปชนแนวรับนะครับลงไปชนแนวรับแล้วไม่มีสัญญาณการกลับตัวว่ากราฟจะกลับตัวขึ้นกราฟอาจจะไม่ขึ้นครับในทางกลับกันถ้าเกิดกราฟขึ้นไปชนแนวต้านแต่ไม่มีสัญญาณการกลับตัวว่าจะกลับตัวลงกราฟอาจจะไม่ลงครับดังนั้นถ้ากราฟชนแนวรับแล้วมีสัญญาณการกลับตัวนั่นแปลว่ากราฟจะขึ้นในทางกลับกันถ้ากราฟชนแนวต้านแล้วมีสัญญาณการกลับตัวว่ากราฟจะลงนั่นแปลว่ากราฟมีโอกาสที่จะลงถูกต้องไหมครับสัญญาณการกลับตัวเนี่ยมีหลายอันครับมีรูปแบบแท่งเทียนหรือว่า price action มีรูปแบบกราฟหรือว่า chart pattern หรือว่ามีอินดิเคเตอร์ต่างๆอย่างในช่อง Number 9 ที่สอนไปก็จะมี SMA 5 RSI ซึ่งตรงนี้ก็แล้วแต่ความถนัดแต่ในช่อง Number 9 Option เนี่ยส่วนใหญ่จะเน้นสอนการใช้ SMA 5ครับในการดูสัญญาณของการกลับตัวผมสรุปอย่างนี้เลยนะครับดังนั้นถ้าอยากเทรดให้มีโอกาสแพ้น้อยที่สุดต้องทำ4อย่างนี้4อย่างนี้ถ้าเกิดคุณไปเทรดแล้วมันไม่ครบองค์ประกอบถามว่าคุณมีโอกาสได้กำไรไหมมีโอกาสได้กำไรครับคุณสามารถดูเทรนอย่างเดียวก็ได้ดูวอลลุ่มอย่างเดียวหรือดูโมเมนตัมอย่างเดียวหรือดูสัญญาณการกลับตัวอย่างเดียวคุณก็เทรดได้กำไรแต่ถ้า4อย่างนี้มารวมกันคุณจะมีโอกาสแพ้น้อยที่สุดครับดังนั้นอยู่ที่คุณเลือกคุณจะเป็นเทรดเดอร์สายซิ่งดูแค่อย่างเดียวก็เทรดได้กำไรได้เหมือนกันหรือคุณอาจจะเป็นสายที่เราไม่ชอบความเสี่ยงมากคุณอาจจะต้องดูทั้ง4อย่างประกอบแต่ละแบบแต่ละวิธีมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันดังนั้นอยู่ที่คุณครับว่าคุณชอบแบบไหนคุณเลือกตรงนั้นไปใช้งานได้เลยคราวนี้เดี๋ยวผมจะพาคุณไปดูของจริงนี้นะครับผมแคปมาจากห้อง Signal ของ Number 9 Option ใช้คำว่าส่งสัญญาณเทรดสิ่งที่ผมสอนไปผมจะเอามาส่งสัญญาณเทรดแบบนี้ดังนั้นคนที่สามารถจะเข้ากลุ่ม Signal ตรงนี้ได้จะต้องเป็นคนที่มีพื้นฐานพูดง่ายๆก็คือต้องมาเรียนกับผมมาเรียนกับคนนัดก่อนถึงจะมารับซิกจากในห้องนี้ได้ครับดังนั้นรูปภาพที่ผมเอามาให้คุณดูเป็นรูปภาพจากในห้อง Signal ก็คือว่าคนนัดส่งซิกเสร็จปุ๊บคนนัดก็จะแคปรูปเอาไว้ว่าตรงนี้มันเป็นแบบนี้นะพอแคปรูปเสร็จแล้วก็จะโพสต์ลงในกลุ่ม Facebook ที่เป็นกลุ่มลับเฉพาะคนที่เรียนโพสต์ว่าโอเคกลุ่มซิกวันนี้ที่เราเทรดไปกราฟนี้เข้าออเดอร์แบบนี้นะสิ่งที่ผมเอามาให้คุณดูวันนี้เป็นส่วนหนึ่งที่ผมเอามาจากในกลุ่ม Signal นะครับกราฟพวกนี้ที่เอามาให้ดูคือเป็นกราฟที่เทรดอยู่จริงๆเทรดสดแต่จะเป็นการเทรดสดกับสมาชิกในกลุ่มนะครับดังนั้นผมอยากจะเอารูปที่ส่งซิกมาเป็นตัวอย่างให้คุณดูว่าวิธีการเทรดมันเป็นแบบนี้คุณสามารถดูแล้วก็ศึกษาได้ถ้าเกิดคุณอยากจะจริงจังอยากจะลองเทรดอยากจะเรียนแบบจริงๆจังๆให้คุณทักไปครับที่ Line Number 9 Option คุณเข้าไปใน Line กดเพิ่มเพื่อนใช่ไหมครับพิมพ์ตัว @sign แล้วก็ Number 9 Option แล้วก็ไปสอบถามแอดมินว่าตอนนี้มีคอร์สเรียนอะไรแบบไหนทำยังไงบ้างที่จะเรียนแล้วไปเข้าห้องซิกได้สำหรับคนที่อยากเรียนแบบจริงจังแต่คนที่มีความรู้อยู่แล้วคนที่เทรดได้อยู่แล้วคนที่มีเวลาเหลือเฟือคุณมาเรียนใน YouTube นี่ก็พอครับ YouTube ทั้งผมทั้งคนนัดใส่รายละเอียดลงไปค่อนข้างเยอะแต่อาจจะไม่ได้ลึกใช้คำว่ารายละเอียดแบบเยอะแล้วกันนะครับก็คือเป็นแบบว่าผมพยายามที่จะสอนแบบหลายแบบให้คุณเอาไปทดลองใช้
แต่ถ้าเกิดในคอร์สเรียนของผมจะสอนลงไปแบบลึกให้คุณมีเทคนิคในการเทรดที่สามารถเทรดได้เองแต่ใน YouTube เนี่ยเป็นความรู้หลายๆอันที่ผมพยายามเอามาปรับให้คุณเอาไปใช้อย่างวันนี้เป็นความรู้ว่าเราทำยังไงได้บ้างให้การเทรดมันแพ้น้อยลงซึ่งคุณดูคลิปนี้จบคุณก็จะมีวิธีการในการนำไปใช้เอาละครับเรามาดูกันรูปแรกกราฟเป็นเทรนขึ้นครับเห็นไหมครับกราฟเป็นเทรนขึ้นมีวอลลุ่มด้วยครับแท่งเทียนยาวมีโมเมนตัมขาขึ้นนะครับสังเกตกราฟชนปุ๊บนะครับชนแนวรับกราฟเด้งขึ้นกราฟชนแนวรับกราฟเด้งขึ้นกราฟชนแนวรับกราฟเด้งขึ้นพอกราฟเด้งขึ้นเสร็จปุ๊บมีสัญญาณการกลับตัวจาก SMA 5สัญญาณการกลับตัวจาก SMA 5ดูยังไงคุณเข้าไปใน playlist SMA 5แล้วเข้าไปเรียนใน playlist นั้นในคลิปนี้ผมจะไม่ได้สอนละเอียดแต่ผมจะบอกว่านี่ครับสิ่งที่ผมสอนในกลุ่มสิ่งที่ส่งสัญญาณในกลุ่มคือความเป็นจริงที่ผมเอามาสอนคุณผมสอนคุณยังไงผมก็เทรดแบบนั้นผมเทรดยังไงก็ส่งสัญญาณแบบนั้นคุณสามารถเรียนรู้จากในสัญญาณรูปแบบนี้นะครับรูปสัญญาณอย่างเงี้ยผมจะส่งให้คุณทุกๆวันจันทร์ตอน 20:00 นในเพจ Facebook Number 9 Option คุณไปกดติดตามได้เลยทุกอาทิตย์ผมจะส่งอย่างเงี้ยให้คุณอาทิตย์ละประมาณ 5-10 รูปส่งไปคุณสามารถเอาตัวนั้นไปเรียนรู้ได้แต่ถ้าเกิดคุณอยากจะจริงจังถ้าคุณเข้ามาเรียนกับผมเข้ามาเรียนกับโค้ชนัทในคอร์สอันนั้นเนี่ยจะส่งให้ทุกวันที่มีการส่งซิกซึ่งซิกก็ส่งทุกๆวันอยู่แล้วตรงนั้นก็แล้วแต่ว่าคุณอยากจะจริงจังขนาดไหนนะครับอันนี้คือรูปแรกต่อไปรูปที่2เทรนขาขึ้นครับมีวอลลุ่มเหมือนกันเห็นไหมครับมีวอลลุ่มนอกจากมีวอลลุ่มแล้วยังมีโมเมนตัมด้วยแล้วก็เกิดสัญญาณการกลับตัวจาก SMA 5ก็กดขึ้นเห็นไหมครับว่าจริงๆแล้วการเทรดเนี่ยมันไม่ได้มีอะไรยากมันไม่ยากหรอกครับเพราะว่าคุณดูคลิปผมเทรดมาผมก็ชนะอยู่ละผมเอามาอธิบายให้คุณมันก็ชนะแต่เวลาคุณไปเทรดเองมันงงแน่นอนครับดังนั้นผมก็เลยต้องเกิดกลุ่มซิกขึ้นมาครับกลุ่มซิกแนลมันเป็นกลุ่มที่เอาไว้ช่วยซัพพอร์ตเอาไว้ช่วยดูแลคนที่เรียนเสร็จปุ๊บออกเรียนเสร็จปุ๊บไม่รู้จะไปเทรดกราฟจริงๆยังไงเขาเรียกว่าเป็นเหมือนโรงเรียนอนุบาลเนาะหมายถึงว่าหลังจากที่คุณเรียนเสร็จปุ๊บเนี่ยคุณมีความรู้แน่นเลยแต่เอาไปใช้งานจริงไม่ได้กลุ่มซิกแนลเป็นเหมือนกลุ่มที่แบบเตรียมครับเตรียมเอาความรู้ที่เรียนในภาคทฤษฎีเนี่ยมาปฏิบัติยังไงก็คือมาเรียนด้วยกันในกลุ่มซิกแนลคนนั้นก็จะส่งซิกผมก็ส่งซิกอย่างเงี้ยทุกวันคุณก็จะแบบโอเคโค้ดส่งซิกแบบนี้ไหนลองดูซิมันเหมือนกับที่เรียนยังไงเหมือนกับที่เรียนแบบนี้โอเคลองกดขึ้นลองกดลงนี่แหละครับมันจะเป็นสิ่งที่ทำให้คนที่เรียนกับผมเรียนกับโค้ดนัทค่อนข้างที่จะสามารถที่จะเทรดกราฟจริงๆได้โดยที่ไม่ได้งงมากมายอะไรนะคือถามว่ามีงงไหมมันต้องมีงงครับช่วงแรกๆที่เราเรียนไปเราไปฝึกเทรดเองมันต้องงงอยู่ละแต่ผมกับคนนัทไม่ได้ทิ้งไงครับผมกับคนนัทก็ยังคงสอนในช่วงที่คุณงงจนกว่าคุณจะเทรดได้อยู่แล้วนะครับถ้าไม่ติดอะไรคุณลองมาเทคคอร์สเรียนก็ได้ครับผมอยากจะแนะนำเหมือนกันแต่คอร์สเรียนของผมก็ไม่ได้เหมาะสำหรับคนทุกคนถ้าคุณอยากจะเรียนคุณก็ลองติดต่อมาใน LINE แอดNumber 9 Option ดูแล้วกันว่ามันมีเงื่อนไขมีขั้นตอนอะไรยังไงในรูปเนี่ยครับกราฟเป็นเทรนขึ้นเหมือนเดิมมีวอลลุ่มมีโมเมนตัมมีสัญญาณการกลับตัวตรงเนี้ยสัญญาณการกลับตัวมีทั้ง SMA 5แล้วก็ Price Action ครับ Price Action กลืนกินนี่แหละครับอะไรพวกนี้ผมสอนในคอร์สทั้งหมดนะครับนี่ก็เหมือนกันคอร์สเรียนที่เรียนไปคุณจะสามารถที่จะเทรดในโบรกไหนก็ได้เทรด Forex ก็ได้เทรดอะไรก็ได้นะครับเพราะว่าหลักการที่ผมสอนเนี่ยมันคือหลักการทั่วไปนะครับเพียงแต่ว่าในบทสุดท้ายก็จะมีการสอนว่าถ้าเราเอามาเทรดกับ binary option เนี่ยเราจะเอามาเทรดยังไงดูเวลาดูอะไรยังไงอย่างนี้เฉยๆนะครับอันนี้ครับกราฟเป็นเทรนขึ้นกราฟมีวอลลุ่มมีโมเมนตัมขาขึ้นจริงๆกราฟเนี้ยมีโมเมนตัมขาขึ้นขาลงค่อนข้างเยอะนะครับจะสังเกตเห็นเพียงแต่ว่าในการตัดสินใจกดขึ้นเนี่ยเราดูจากสัญญาณการกลับตัวเป็นหลักหรือว่าดูจาก SMA 5เป็นหลักด้วยนะครับใช้ข้อ1ข้อ2ข้อ3เป็นพื้นฐานแล้วใช้ข้อ4ในการตัดสินใจกดขึ้นครับนี่ครับอันนี้เป็นแบบไซด์เวย์ก็เทรดได้ครับเป็นแบบไซด์เวย์ไม่มีเทรนแต่มันขยับขึ้นไปชนกับแนวต้านพอดีแล้วกราฟเนี่ยก็ดันมีวอลลุ่มขาลงถ้าคุณดูก่อนหน้านี้นะครับวอลลุ่มขาขึ้นเยอะมากครับเห็นไหมครับแท่งนี้กราฟขึ้นไปแต่พอมันไปชนแนวต้านปุ๊บนะแดงลงมาเลยดังนั้นพอ SMA 5ส่งสัญญาณว่ากราฟกำลังจะกลับตัวกดลงทันทีครับนี่คือหลักการในการเทรดนี่ครับอันนี้ก็เป็นวอลลุ่มขออภัยอันนี้ก็เป็นไซด์เวย์เหมือนกันเห็นไหมครับมีวอลลุ่มทั้งลงทั้งขึ้นพอๆกันแต่เผอิญว่าพอกราฟมันไปชนแนวต้านปุ๊บกราฟมันทิ้งลงมาแดงยาวๆอย่างนี้แล้วแท่งที่2ก็แดงเหมือนเดิม
รอสัญญาณการกลับตัวจาก SMA5 แล้วกดลงครับนี่ก็เหมือนกันครับอันนี้เป็นเทรนลงมีวอลลุ่มมีโมเมนตัมจะสังเกตนะครับว่าตรงนี้มีวอลลุ่มเยอะมีโมเมนตัมขาลงเยอะแต่พอถึงตรงนี้เนี่ยไม่มีโมเมนตัมขาขึ้นเลยเดี๋ยวผมอธิบายตรงกราฟนี้ให้ฟังคุณลองสังเกตคุณลองหลับตาแล้วฟังที่ผมพูดหรือดูภาพนี้ก็ได้แล้วนึกถึงหลักความเป็นจริงนะครับว่าเฮ้ยพอกราฟมันลงเนี่ยมันมีแรงลงเยอะนะแต่พอถึงเวลาจะขึ้นมันดันไม่มีแรงขึ้นหลักการทั่วไปเราก็ต้องรู้เลยใช่ไหมครับแสดงว่าตลาดตอนเนี้ยไม่ค่อยมีใครอยากกดขึ้นหรือถึงแม้ว่าจะมีใครกดขึ้นก็ตามก็มีแรงกดลงมาสู้ตลอดเลยเห็นไหมครับจะขึ้นอันนี้ขึ้นได้อยู่นะพอจะขึ้นเอ้าโดนดันลงอีกละจะขึ้นโดนดันลงอันนี้จะขึ้นโดนดันลงอีกละเนี่ยครับมันจะสังเกตเห็นว่าสิ่งที่ผมสอนไปมันสามารถอธิบายตามหลักของความเป็นจริงได้พอแรงขึ้นหมดละพอแรงลงมาโอ้โหลงมาแรงมากจะขึ้นเอาโดนกดลงอีกละนี่ครับคือจุดสังเกตหรือถึงแม้ตรงนี้ก็ตามพอกราฟมาชนนะครับเด้งขึ้นแรงมากพอเด้งขึ้นไปเจออะไรสักอย่างหนึ่งโดนกดลงเหมือนเดิมนี่ก็โดนกดลงเหมือนเดิมกำลังจะขึ้นโดนกดลงอีกแล้วนี่แหละครับคือสิ่งที่เราใช้โมเมนตัมต่างๆมาช่วยเหลือเราแล้วก็ใช้ SMA5 ในการดูว่าเราจะกดตอนไหนนี่ครับอันนี้ที่ผมบอกว่ากราฟเป็นเทรนลงหมายถึงตรงนี้นะถ้าเรามองภาพรวมกราฟเป็นเทรนขึ้นนะครับภาพรวมเลยกราฟเป็นเทรนขึ้นแต่ตรงเนี้ยกราฟเป็นเทรนลงแล้วมีวอลลุ่มของขาลงที่แรงมากตอนแรกมันก็มีวอลลุ่มขาขึ้นเยอะแหละมีเยอะเลยมีวอลลุ่มขาขึ้นเยอะเสร็จปุ๊บจู่ๆวอลลุ่มขาขึ้นหมดวอลลุ่มขาลงก็มาแรงแล้วกราฟก็มีโมเมนตัมขาลงด้วยแล้ว SMA5 ก็ชี้ลงพอดีดังนั้นนี่คือสัญญาณการกลับตัวลงครับผมก็เลยกดลงนี่ก็เหมือนกันครับกราฟเป็นเทรนลงวอลลุ่มขาลงแรงมากก็กดลงอันนี้ก็เหมือนกันครับคุณลองสังเกตดูอันนี้เป็นไซด์เวย์นะครับกราฟมีวอลลุ่มขาลงที่แรงมากๆเนี่ยครับบางทีกราฟมันก็แรงจนแบบเรากดไม่ทันเราก็มากดตรงข้างล่างนี้ก็ได้เพราะเรารู้แล้วว่าโมเมนตัมขาลงมันมาแล้วกราฟมีวอลลุ่มขาลงด้วยเราก็ชนะคือบางทีเราไม่จำเป็นที่จะต้องกดข้างบนเสมอไปครับเราต้องใจเย็นๆรอดูกราฟรอดูลักษณะของมันด้วยคือบางทีเนี่ยมันลงมาแบบเนี้ยแล้วมันเด้งขึ้นไปก็มีเหมือนกันครับอย่างที่ผมบอกถ้าดู3อย่างเนี้ยดู4อย่างเนี้ยมันจะมีโอกาสแพ้น้อยลงครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมมีเท่านี้ละไม่มีอะไรถ้าเกิดคุณดูคลิปนี้จบคุณมีข้อสงสัยข้อคิดเห็นคุณสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยแล้วถ้าเกิดคุณยังไม่ได้กดติดตามในช่อง Number 9 Option ผมแนะนำให้คุณกดติดตามครับเพราะว่าถ้าคุณไม่กดติดตามวันนี้ AI มันอาจจะไม่พาเรามาเจอกันคุณอาจจะจำช่องผมไม่ได้แล้วไม่ได้กลับเข้ามาดูอีกเลยดังนั้นกดติดตามกด See First เอาไว้ครับกดกระดิ่งไว้เลยเดี๋ยวทุกๆครั้งที่ผมหรือว่าโค้ชนัดโพสต์คลิปเนี่ยมันจะเด้งไปที่หน้า YouTube ของคุณหรือถ้าเกิดกลัวพลาดข่าวสารนะไปกดติดตามในเพจ Facebook ครับ Number 9 Option ไปกดติดตามไปเลยทุกๆวันจันทร์จะมีรูปแบบเนี้ยรูปจุดเข้า Signal อย่างเงี้ยส่งให้กับคุณทุกๆวันจันทร์เลยหรือถ้าอยากจะเรียนคอร์สเรียน LINE พิมพ์เข้าไปกดค้นหาเพื่อนพิมพ์แอด Number 9 Option เข้าไปสอบถามแอดมินได้โอเคครับสำหรับคลิปนี้ลากันเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ